ตกจ้าก็เลยไปซื้อกับข่าวกันเนาะทางของแอลจะมีตะปาจ้าช่วงนี้กาใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีค่ะโอเคสวยๆค่ะขาไปนี่สิคะก็โอเคนะบรรยากาศกำลังดีเลยแต่ขากลับนี่สิพายุเข้าค่ะขับรถผ่านพายุค่ะลมแรงมากอันตรายมากเลยพายุขอบ้านคอยเราว้ายดูสิคะต้นไม้อ่ะ God my God ใช่เซอร์พายุเข้าเลยค่ะหนักมากเลยอ่ะเทวดาฝ่าดินจ้าอย่าพึ่งนะจ้าถึงบ้านเข้าบ้านจ้าแอลจะถึงบ้านมาโน่มือนี่นะทั้งลมทั้งฝนจ้าทั้งพายุ My God สงสัยแอลกลับมาถึงบ้านกระหักเลยจ้าต้นไม้ล่นลมขังทางการประตู My God โอ้ยคนจ้าเต็มเลยนะโอ้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยจ้าที่แอลขับรถผ่านพายุผ่านกลางสายฝนนี่จ้าว้าวยิ่งน่ากลัวนะยิ่งขับผ่านป่าด้วยตอนนี้ลมก็แห้งจ้าไอ้ยาโอ้ยกำหวาดเสียวมากเลยจ้าวายผ่านป่าหนีไปก็โอเคหรอจ้าแอลหันมีชีวิตอยู่กะขอบคุณคุณพาคุณเจ้าตาพี่น้องไอ้ดูบ้างจ้าแอลกำลังเข้าเขตป่าจ้าลึกใจเดียวจ้าไก่จะออกเขตป่าแล้วจ้ามาโนสวยคนจ่าลมแห้งเป็นแบบนี้หัวใจสั้นกันนี่จ้ามันก็โอ้ยสั้นจ้าสั้นจ้าอันตรายมากเลยจ้าครั้งแรกในชีวิตของไอรี่เลยรู้เปล่าเนี่ย My God ตายกูตายพายุเข่าเลยจ้าวันนี้แอลก็บ่น่าไปซื้อของวันนี้เลยน่ากลัวมากบังเดจ้าต้นไม้ลมขังทางโชคดีเดจ้าเพราะได้ถือรถอีหยังเพราะได้ทับรถนี่มันเป็นอีหยังที่ท้าทายมากเลยจ้ามันสำหรับแอมโอ้ยผมว่าใกล้ถึงบ้านแล้วจ้าใกล้ถึงบ้านโอ้ยกดฉันมาโนอีกแป๊บใกล้แล้วใกล้ถึงบ้านแล้วโอ้ my godขอบคุณพระคุณเจ้าจ้าแอลถึงมาเหรอจ้าประสบการณ์ครั้งแรกจ้าโอ้ยบอกออกเลยจ้าเป็นครั้งแรกที่แอลเกือบตายดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยจ้ากลับมาหอดบ้านแล้วปลอดภัยหากจูบพี่น้อง